บอกเธอไปแล้วว่ารักเธอรักเธอตั้งแต่วันนั้นที่สองเราได้เจอรับบทเป็นเจ๊เหมียวค่ะเป็นเจ้าของคาเฟ่แมวเป็นคนสดใสแล้วก็เป็นคนที่บวกอะค่ะคิดบวกยิ้มแล้วก็ไม่เครียดแต่กับลูกอาจจะมีเครียดบ้าง ก็เจ๊เหมียวเป็นเจ้าของคาเฟ่แมวค่ะเลี้ยงแมวแล้วก็เปิดร้านอาหารไปด้วยเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวเด็กๆก็จะชอบมาเพราะว่าชอบแมวเหมือนเรานะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราก็ขายของไม่ค่อยดีเจ๊เหมียวก็เลยต้องไปกู้เข้ามาเป็นหนี้หลังจากเป็นหนี้เนี่ยก็พยายามทำงานขายของแล้วก็เปิดคาเฟ่แมวต่อไปแต่ครั้นี้มันถึงสุดตัวจริงๆอ่ะไม่มีเงินให้เจ้าหนี้อ่ะแล้วอาการกำเริบโรคเก่าของเราก็เกิดขึ้นก็คือเราก็เสียชีวิตลูกชายเราก็รับช่วงต่อแม่เราเนี่ยครับเจ๊เหมียวครับเจ๊เหมียวเนี่ยเป็นคนนิสัยค่อนข้างเลี้ยงลูกแบบเหมือนเพื่อนประมาณหนึ่งครับเขาให้อิสระในการใช้ชีวิตเราเต็มที่แหละเขารักเราในแบบของเขาเราอาจจะไม่เข้าใจภาษารักของแม่เราก็เลยทำให้มันเกิดการห่างของแม่ลูกไปอะไรเงี้ยครับเจ๊เหมียวเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็น่ารักเป็นคนเอาใจใส่คนอื่นครับแล้วก็แรกๆที่เฟิร์สเข้าไปเล่นกับเจ๊เหมียวเพราะรู้สึกว่าเจ๊เหมียวเป็นแม่อีกคนหนึ่งของเราเลยจริงๆครับทั้งในชีวิตจริงทั้งในฐานะไทเกอร์ด้วยเจ๊เหมียวเป็นคนที่ทำให้เฟิร์สรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับก็หนักเหมือนกันนะ มีแมวหลายตัวมากเลยก็หนักตรงอุ้มแมวด้วย แล้วก็ต้องอยู่กับแมวหลายตัวเลยผมมองว่าเจ๊เหมียวมีความเขามองหมอปอมเป็นลูกอีกคนหนึ่งผมก็มองว่าเจ๊เหมียวเหมือนญาติเราการที่ได้คลุกคลีกับคาเฟ่นี้การได้รู้จักเจ๊เหมียวได้รู้จักลิงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะเรียนสัตวแพทย์ด้วยมันก็เลยทุกอย่างมันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกอบอุ่นตัวเจ๊เหมียวก็เป็นตัวละครที่อยู่ใกล้แล้วเราสบายใจเราอยากจะมาที่คาเฟ่นี้ทุกวันมาคอยช่วยดูแมวคอยช่วยเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆตอนแรกแอบมีเกรงๆนิดนึงครับเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงมากฝีมือที่ผ่านการทำงานมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ด้วยความที่ปกติเราเล่นกับพ่อแม่ครับเราจะเข้าแป๊บๆแล้วเราก็ไปถูกไหมครับสำหรับซีรีส์ที่ผ่านๆมาแต่กับเรื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างเพราะว่าพี่เฟสจะอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยไม่ว่าเราทำอะไรหรือเราไปที่ไหนเขาจะอยู่กับเราด้วยมันเลยทำให้เราผูกพันกับเขาเป็นพิเศษครับแล้วผมรู้สึกว่าพี่เฟสเป็นคนน่ารักมากๆจริงๆและเป็นนักแสดงที่ดีมากๆด้วยครับโอ้ยขอโทษอะไรอย่าคิดอย่างนี้นะที่หลังห้ามคิดขอโทษที่หลังห้ามคิดว่าทำให้พี่เสียเวลาห้ามคิดว่าทำให้บอกว่าฉันเล่นไม่ดีพวกนี้นะทุกสิ่งก็ไม่คิดเลยไม่ได้เราต้องไปด้วยกันเป็นทีมอย่าคิดนะถ้าคิดแล้วมันจะไม่มาเลยมันตันไปหมดเลยไม่ตื้อหมดคิดอย่างนี้นะเฟนก็คือเป็นคนครูที่แบบสุดยอดมากๆคนหนึ่งของก็ตั้งเหมือนกันนะครับแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ฉันพูดแล้วขนลุกเลยผมชื่อเลโอเป็นน้องชายพี่ลิงแม่ไม่เห็นเคยเล่าเรื่องนี้พี่ฟังเลยครับผมสตังค์นะครับผมรับบทเป็นเลโอครับก็เลโอคาแรคเตอร์เลโอก็จะเป็นคนที่กวนๆครับมีความเจ้าเล่ห์แล้วก็ดิ้นรนสู้เพื่อชีวิตตัวเองใช่ครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆด้วยตัวเลโอนะครับก็จะเป็นน้องชายต่างแม่กับพี่ข้าวตังหรือว่าพี่ลิงใช่ครับผมก็ในเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมาทวงคืนบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเป็นของเราในความคิดของเราตอนนั้นน่ะคิดว่าสิ่งนี้ถูกต้องแล้วความจริงชีวิตเลโอเนาะก็เป็นคนที่แบบว่าสู้ชีวิตดิ้นรนด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญและกันทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมาหาเจ๊เหมียวครับเพราะว่าแม่ได้ฝากฝังไว้ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราไม่มีที่ไปหรือว่าหมดหนทางในชีวิตแล้วจริงๆอ่ะให้มาหาเจ๊เหมียวก็เลยมาหาเจ๊เหมียวใช่ครับแล้วก็ได้มาเจอเหตุการณ์ต่างๆในคาเฟ่ครับเลโอเป็นเด็กที่มีกำแพงค่อนข้างจะสูงค่ะแต่ว่าเราก็ทำให้เขาทลายกำแพงได้ไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่น่ารักสดใสตามวัยอะค่ะเลโอเป็นคนที่จริงจังเหมือนกันค่ะจริงจังแล้วก็รักแมวในเรื่องนี้รักแมวมากซึ่งต่างจากลูกเรา เลโอเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเหมือนเขี้ยวครับ ตัวละครที่น่าเหมือนเขี้ยวในมุมมองของลิงอะไรเงี้ยก็จะเป็นฟีลเหมือนคู่กัดกันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเป็นสีสันอีกสีสันหนึ่งในเรื่องที่ข้าคิดว่าคนดูก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับเลโอในเรื่องเป็นคนน่ารักครับแต่จริงๆแล้วเพิ่นมองเลโอเป็นน้องชายคนเล็กคนหนึ่งเพราะว่าทุกๆครั้งที่
เข้าสิงกับเลโออ่ะเพื่อจะเทียบเคียงถึงน้องชายจริงๆของตัวเองว่าประมาณไหนเพราะว่าถ้าให้เทียบเคียงเส้นความสัมพันธ์นะครับตัวไทเกอร์กับเลโอคงจะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนั้นน้องชายคนเล็กคนสุดท้องที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรประมาณไหนที่เราต้องคอยดูแลเขาแล้วคอยชี้แนะให้เขาไปในทิศทางที่มันถูกต้องครับเลโอในเรื่องจะเป็นคนที่สู้คนหน่อยเวลาใครเข้ามาทำดีด้วยเขาก็จะอันนี้คุณคิดอะไรกับเราหรือเปล่าแบบต้องการอะไรจากเราหรือเปล่ามาทำดีด้วยเขาจะเป็นคนที่เชื่อใจคนอื่นยาก เมื่อกี้พวกมันมาหาแกเร็ว แล้วใครจะคิดอ่ะว่ามันจะตามมาถึงนี่อ่ะ ไม่น่าให้มาอยู่ด้วยเลยวะ ผมคิดว่าการยากของมันคือการแสดงที่มันต้องเล่นให้มันชัดเพราะรู้สึกว่ามันไกลตัวมากก็คือมันมีความแบบว่าดิ้นรนเนาะสู้เพื่อชีวิตหน่อยแล้วก็แบบมีความเจ้าเล่ห์อะไรอย่างครับเราต้องทำกันบ้านดีๆมากๆครับส่วนใหญ่จะต่อปากต่อคำกับพี่ลิงพี่เข้าตังเยอะมากเพราะว่าแบบเป็นพี่น้องกันเนาะเราก็จะมีความแบบว่าไม่ชอบเขาอะไรอย่างนี้ก็จะมีการต่อปากต่อคำมันเยอะ แล้วก็ด้วยตัวเลโอก็แบบว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วก็แบบชอบไปต่อพี่ไทเกอร์ใช่ก็ทำให้พี่ลิงก็ไม่ชอบก็เลยแบบต่อปากต่อคำมันบ่อย กับสตางค์เรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับใช่ครับใช่ก็ประทับใจมากๆครับจนทุกวันนี้ก็กลายเป็นเหมือนสนิทกันไปเลยเพราะว่าเวลาไปไหนก็จะชวนกันไปเนี่ยเฟิร์สสตางค์ยิงทุกคนนะพี่เกสอะไรเงี้ยเจอะไรเงี้ยครับก็เดินมาหน้าจริงๆสตางค์อ่ะรุ่นเดียวกับน้องชายผมเลยนะเรียนสวนกุหลาบเหมือนกันรุ่นเดียวกันแล้วน่าจะรู้จักกันด้วยครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปผมก็เลยมองสตางค์เป็นน้องชายคนหนึ่งซึ่งสตางค์มันน่ารักมากๆจริงๆครับน้องเป็นนักแสดงที่เก่งและผมว่าไปได้อีกไกลน้องมีความตั้งใจและน้องสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้ดีครับถ้าเป็นเรื่องบทไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสตางค์ทำกันบ้านมาเสมอสตางค์กับผมน่าจะคล้ายๆกันตรงที่เป็นสายท่องบทมาก่อนแล้วก็เรื่อง acting เนี่ยมารับหน้าเซตคล้ายๆกันครับก็เลยเหมือนเห็นตัวเองตอนแรกที่ได้เลือกเล่นเป็นเจ๊เหมียวนะเรายังไม่คิดว่าเราจะเล่นกับเด็กๆได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าโหน้องๆเล่นดีมากอะค่ะทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเข้าฉากกับเขาอีกบ่อยๆเนี่ยธรรมชาติมากเลยทั้ง3คนแบบเก่งมากพี่หมอปอมน้องลิ้นเรื่องนี้ผมรับบทเป็นหมอปอมครับก็เป็นสัตวแพทย์ที่คอยดูแลน้องแมวในคาเฟ่ครับนิสัยหมอปอมจะเป็นคนนิ่งๆเรียบๆเป็นคนใจดีอบอุ่นครับแต่ว่าก็จะมีติดความกวนๆบ้างเวลาเจอคนอย่างไทเกอร์หรืออะไรเงี้ยครับเส้นเรื่องของตัวละครหมอปอมจะกลับมาจากต่างประเทศจากเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ได้มาเจอเรื่องวุ่นๆที่คุณลิงกับคุณไทเกอร์เขาได้สร้างกันไว้ได้มาเข้ามามีบทบาทในการดูแลแมวดูแลน้องลิงจะมีความที่เข้ามาคอยสอดส่องว่าไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หนุ่มไทเกอร์คนนี้เขาเข้ามาทำอะไรเขาแบบคิดหาจะเอาผลประโยชน์อะไรจากคาเฟ่นี้หรือเปล่าจะเอาผลประโยชน์หรือมาเอาเปรียบน้องลิงหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาคอยช่วยสอดส่องซะมากกว่าพี่แกจะเป็นคนน่ารักหน่อยจะเป็นคนแบบดูอบอุ่นน่ารักแบบตะมุตะมิหน่อยเขาดูมีกล้ามดูตัวใหญ่นะแต่เขาตะมุตะมิน่ารักพูดเนิบๆยิ้มอ่ะก็จะไปเลยเฮ้ออย่างอยู่อย่างเงี้ยครับน่ารักดีอย่าลืมไปฉีดวัคซีนบาดทะยักด้วยนะฉีดแล้วจะมีไข้นิดหน่อยไม่ต้องตกใจผมว่าความยากของบทบาทนี้มันต้องเล่นยังไงให้อบอุ่นแต่ว่าไม่เรียบเกินไปมั้งครับเพราะว่าพอต้องเข้าตังเงี้ยบางทีเข้าตังก็นิ่มเนาะน่ารักอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นแบบเราต้องเล่นให้โตกว่าเขาด้วยแล้วก็เล่นแบบให้อบอุ่นแต่อบอุ่นคนละทางกับเข้าตังอะไรก็จะมีความที่ต้องแบบคอยดู energy นักแสดงที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยมากกว่าครับก็จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่นกับสัตว์อยู่แล้วก็เลยรู้วิธีว่าต้องอุ้มน้องยังไงต้องดูแลน้องยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ยากมากแต่ว่าต้องไปดูเพิ่มเติมว่าสัตวแพทย์เขาบางทีเขาตรวจยังไงหรือว่าเวลาพาน้องหมาที่บ้านตัวเองไปเข้าคลินิกอะไรเงี้ยผมก็จะค่อยๆแบบ observe แล้วค่อยๆสังเกตแล้วว่าหมอเขาทำยังไงบ้างนะหมอเขาดูแลหมาแมวยังไงพูดจาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาใช้ครึ่งประมาณก็คือพี่เกสเขาจะมีออร่าความอบอุ่นอยู่ในตัวค่อนข้างสูงมากๆอะไรเงี้ยแตกต่างจากไทเกอร์ในเรื่องหมอปอมเนี่ยด้วยความที่พี่เกสมีออร่านี้อยู่ก็เลยทำให้หมอปอมแบบยิ่งดูอบอุ่นขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งต้องเล่าเท้าความไปก่อนว่าตัวลิงกับหมอปอมเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆเวลาแมวไม่สบายอะไรเงี้ยแม่เราก็จะพาแมวเนี่ยไปหาที่บ้านพี่หมอปอมก็คือให้คุณพ่อเขารักษาให้อะไรเงี้ยจนโตขึ้นมาเลย
พี่ปอมก็คือไปเรียนเป็นสัตวแพทย์แล้วเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนเราเอาแมวไปรักษาอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีความเห็นหน้าตั้งแต่เด็กแล้วก็สนิทใจสบายใจอะไรอยู่แล้วครับก็จะเป็นคุณหมอสุดอบอุ่นที่ไทเกอร์คอยอิจฉาตั้งแต่แรก เรียกว่าเป็นศัตรูหัวใจแล้วกันครับเพราะว่าตั้งแต่วินาทีที่เขาเดินเข้ามาเขาก็ได้ขโมยหัวใจของแมวไปหมดแล้วครับ เขาเป็นขวัญใจแมวชาวบ้าน แต่จะมาชาวบ้าน น้องเจนนี่แล้วแมวตัวอื่นนะพอพี่เปิดประตูแมววิ่งออกไปหมดเลยรับบทเป็นกระป๋อครับโอ้โหอาชีพนี้เป็นอาชีพที่โอ้พี่รู้แล้วจะหนาวครับส่งน้ำแข็งครับใช่ครับส่งน้ำแข็งเราเป็นตัวสีสันชุดเราก็ต้องเป็นสีสันไม่แพ้กันใช่อย่างเจ๊เหมียวเนี่ยเขาเอ็นดูเราสนิทกับเจ๊เหมียวเขาก็จะเรียกเราส่งน้ำแข็งตลอดแล้วพอเรียกเราบ่อยๆเนี่ยเราก็จะได้มาพัวพันได้มาเกี่ยวข้องกับในร้านคาเฟ่นี้ใช่ครับผมว่ามันไม่ได้ยากครับแต่มันต้องศึกษาเรื่องว่าเราจะเป็นเด็กที่กวนขึ้นหรือแบบจะมีคำพูดอย่างเช่นมันจะมีคำคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาคำคมอะไรมาเล่นในซีนหรืออะไรเงี้ยฮะจะเป็นแบบดูนักเลงนิดนึงกวนๆตลกตอนเข้าซีนนี่คือแบกถุงแล้วหนักมากแล้วคือโอ้โหเย็นไปหมดฮะแบกจริงครับเปียกจริงด้วยครับอย่างในซีนมันจะมีบอกว่าเจ้าชายเย็นชามาแล้วก็คือเราเดินเข้ามาแล้วคือน้ำแข็งคือแบบใหญ่มากแล้วคือตรงนี้มันเป็นรอยเปียกหมดเลยก็คือเอาน้ำแข็งลงปุ๊บก็คือแขนห้อยอย่างเงี้ยอยากไม่ได้แล้วเจ้าชายเย็นชามาแล้วจ้าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าคนที่เล่นสนุกที่สุดในเรื่องนี้คือเจเจเพราะว่าบทเจเจกระป๋อสามารถทำอะไรก็ได้ในเรื่องนี้บทเขียนมาเท่านี้คุณอยากจะเล่นแค่ไหนคุณเล่นได้เลยเป็นการอิมพอไวส์ซะส่วนใหญ่ซึ่งเจเจมีเซนส์ของความคอมเมดี้มีเซนส์ของการที่จะทำให้เราหลุดคำตลอดเวลาครับเพราะว่าน้องน่าเอ็นดูสติงมั้ยเวลาเข้าซีนกับพี่เจเจนะก็ตลกทุกซีนนะเพราะพี่เจเจเขาแบบชอบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเคยเล่นกับพี่เจเจมาแล้วในเรื่อง VR แล้วพอคราวนี้การแสดงที่เขาได้รับนะเขาก็จะแบบเป็นตัวสีสันให้ในซีนแต่ละซีนใช่ไหมแล้วเขาก็รู้ว่าพวกผมเส้นตื้นเขาก็จะเล่นขยี้ก็แบบตลกมากในกองเป็นตัวละครเดียวที่เวลาใครเข้าด้วยแล้วแทบจะหลุดคาแรคเตอร์กันหมดเลยเพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์มันจะมีความแบบกวนๆตลกซึ่งผมว่าตัวละครกระป๋อไม่รู้หรอกว่าตัวเองมันเป็นยังไงแต่ว่าคนอื่นที่มองเข้าไปที่เล่นด้วยมันแบบเสียเส้นคือคนที่เสียเส้นที่สุดคือเข้าตังเวลาจะเข้ากับเจเจคือผมเห็นแล้วแบบกูรู้แล้วนานแน่อันนี้นานแน่ที่พื้นเลยเหรอคือแค่คิดก็ตลกแล้วหมายถึงว่ามัน Amazing มากๆที่เจเจแบบมีสิ่งนี้อยู่ในตัวได้ไงมันคือพรสวรรค์ครับเขาแค่เอ่ยปากพูดไม่กี่คำก็ทำให้เราหลุดคำได้อะไรเงี้ยเราอาจจะแพ้ทางเจเจคาแรคเตอร์เขาค่อนข้างจัดจ้านอะไรเงี้ยพอมาอยู่ในตัวกระป๋อครับกลายเป็นว่าตัวละครนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็เป็นสีสันในเรื่องที่คิดว่าคนดูน่าจะตกหลุมรักตัวละครนี้ได้ง่ายมากๆเลยครับเรื่องที่ลิงเขาเจอมาเนี่ยมันซับซ้อนนะว่าที่เขาอยู่กับแมวทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรักหรือว่ารู้สึกผิดกับแม่เขาแม่รักลิงไหมครับก็นอกจากนักแสดงหรือว่าตัวละครต่างๆที่พูดมานะครับก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ให้เกียรติมาเล่นเรื่องนี้อีกหลายๆคนเลยครับก็ทั้งพี่ลิฟพี่แคทครับอาหนูครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยครับแต่ละคนก็คือการแสดงก็คือคุณครูหมดเลยครับก็ชื่นชมผลงานเขาแล้วก็มีความอิ่มเอมในใจอะไรเงี้ยครับพี่แคทจริงๆเฟิร์สเคยเจอพี่แคทมาแล้วจาก Wake Up ชนีครับก็เรื่องนี้พี่แคทมารับบทเป็นแม่ของเฟิร์สครับก็พี่แคทน่ารักทุกๆครั้งที่กินข้าวเลยพี่แคทจะมีเรื่องราวมาคอยเล่าให้ฟังจะมีเพลงมาร้องให้ฟังอยู่เสมอครับก็เป็นแม่ที่น่ารักแล้วก็วัยรุ่นมากๆครับส่วนพ่อในเรื่องของเฟิร์สจะรับบทโดยพี่ลิฟซึ่งพี่ลิฟเนี่ยจริงๆแล้วเคยรับบทเป็นพ่อของเฟิร์สมาก่อนในเรื่อง Wolf เกมล่าเธอซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่เฟิร์สทำงานกับ GMMTV ก็ย้อนเวลากลับไปนานมากอยู่เหมือนกันครับก็การได้วนกลับมาเจอพี่ลิฟในครั้งนี้ก็ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมพี่ลิฟยังเป็นพี่ลิฟที่น่ารักคนเดิมอยู่เสมอครับก็ขอบคุณจริงๆที่เอ็นดูลูกคนนี้นะครับบอกเธอไปแล้ว